Hi, this is AndrewBiggs and this is the Biggs Story สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับนี่คือ Biggs Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับท่านผู้ฟังเป็นยังไงบ้างครับสบายดีหรือเปล่าครับวันนี้ไม่ได้รายงานตัวจากกรุงเทพมหานครนะครับณบัดนี้สำหรับวันเสาร์นี้ครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับไม่ได้มาเที่ยวครับมาทำงานมีงานของอาชีวศึกษานครราชสีมาที่เรามาร่วมงานนะครับเป็นการถ่ายวิดีโอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาหารโอ้โหแน่นอนนะครับเป็นหัวข้อที่อยู่ใกล้ตัวเรามากพอสมควรครับแต่ไม่ได้ลืมท่านผู้ฟังนะครับยังไงเราจะต้องฝึกภาษาอังกฤษนะครับโดยเฉพาะการฟังจากข่าวแปลกๆครับวันนี้เราจะไปที่สหราชอาณาจักรครับกับข่าวที่สนุกสนานเหลือเชื่อครับเกี่ยวกับโจรขโมยขึ้นบ้านที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าขโมยทั่วไปก็ฉลาดนะแต่คนนี้ไม่ฉลาดเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเขางัดที่จริงเขาเข้าไปในอู่ครับที่ซันเดอร์แลนด์ที่สหราชอาณาจักรเพื่อที่จะขโมยเครื่องทำความสะอาดครับมูลค่าประมาณ 6,000 กว่าบาทแต่เมื่อเขาออกจากอู่แล้วเพื่อที่จะกลับบ้านกับของที่เขาขโมยเขาลืมกระเป๋า1 ใบที่เกิดเหตุแล้วในกระเป๋านั้นนะครับมีจดหมายซึ่งมีชื่อและที่อยู่ของผู้ชายคนนี้ครับของขโมยคนนี้เหลือเชื่อแหละครับตำรวจก็คงยิ้มแย้มแจ่มใสครับเพราะว่าไม่ต้องทำงานหนักแค่เปิดแล้วก็เห็นจดหมายแล้วก็หาว่าคนนี้อาศัยอยู่ที่ไหนเขาอยู่ไหนเขาก็ไปเคาะประตูแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วคนนี้ชื่อ Malcolm Pyke ก็อยู่ที่บ้านและเขาพบเครื่องทำความสะอาดด้วยถูกจับตอนนี้ติดคุก4 ปีครับอันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่2ของเราวันนี้ครับขโมยขึ้นบ้านที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าใครจะไปขโมยของแล้วก็ทิ้งชื่อและที่อยู่ล่ะแต่คนนี้ก็ตำรวจบอกว่าเป็นคนที่เป็นขโมยแท้ๆเลยนะครับก็ไปหลายที่ขโมยของแล้วก็ในที่สุดเขาสารภาพด้วยว่าเคยไปงัดบ้านของผู้อื่นเยอะรวมถึงที่ตากเสื้อผ้าด้วยครับเขาก็ยังมีการขโมยด้วยก่อนที่จะอ่านข่าวนี้ครับเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจครับเรามาเริ่มต้นกับคำว่าขโมยในภาษาอังกฤษถ้าเป็นกริยาครับพูดถึงกริยาก่อนคำว่าขโมยแปลว่า steal ผมสะกดให้ครับ steal steal ครับเราจะออกเสียงเป็น steal เหมือนกับว่ามันมียอยักษ์นะที่เข้าไปในคำนี้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่มีจริงนะ steal ครับอดีตการคือ stole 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 แล้วคุณจะได้ยินเนื่องจากว่าในภาษาอังกฤษเวลาเราเล่าข่าวครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นรูปอดีตการเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่า he stole something เขาก็ขโมยของครับถ้าจะพูดถึงสิ่งของที่ถูกขโมยไปแล้วเราใช้คำว่า stolen stolen ครับ stolen ครับ stolen ในภาษาอังกฤษก็เป็นกริยาช่อง3และเป็นคำคุณศัพท์ด้วยนะครับของกริยา steal ครับเพราะฉะนั้นต้องจำเอาไว้นะครับ steal stole stolen ครับแล้วคนล่ะครับคนที่เป็นขโมยเราไม่ได้ใช้คำว่า stealer นะเราน่าจะนะเพราะว่าเราชอบเติม er ตอนท้ายกริยาเพื่อที่จะให้มันเป็นคำนามเราใช้คำว่า burglar ครับ burglar b u r g l a r burglar ครับอันนี้ก็เป็นคนนะครับคนที่ขโมยของความจริงแล้วมี2 คำที่เราใช้มากที่สุดก็คือ thief กับ burglar ถ้ากำลังจดเอาไว้ครับ thief ก็คือ thief และ burglar ก็เป็นคนขโมยของครับใครที่ขโมยอะไรจากคำนี้เราได้คำนาม burglary b u r g l a r เหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเติม y ตอนท้ายครับเป็น burglary ครับการลักทรัพย์ในภาษาอังกฤษครับลักทรัพย์ในภาษาอังกฤษก็คือ burglary ในคราวนี้คุณจะได้ยินคำว่า burglar คุณจะได้ยินคำว่า burglary ด้วยครับความจริงแล้วก็จะได้ยินในรูปพหูพจน์ด้วยครับก็เป็น burglaries ครับมี s ตอนท้ายด้วยความจริงแล้วก็มี ies ตอนท้ายใช่ไหม
ดังนั้นนี่คือข่าวอันนี้คือคำศัพท์ที่เราจะต้องจับตาในข่าวนี้ครับเนื่องจากว่าคุณจะได้ยินบ่อยมากคือ steal stole stolen แล้วก็สำหรับคนที่ขโมยของครับก็ใช้คำว่า burglar หรือ thief ครับคำนามจาก burglar ก็คือ burglary นี่แหละคำที่สำคัญเรามาดูคำศัพท์ที่เขาใช้นะครับกับคนนี้ครับก็มีคำว่า getaway ครับในภาษาอังกฤษนะครับหลังจากที่ขโมยของคุณต้องวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ to make a getaway ในภาษาอังกฤษ to make a getaway ก็คือหนีออกจากที่เกิดเหตุครับเพราะว่าเป็นคนขโมยก็ไม่อยากจะพบตำรวจไม่ใช่หรอครับอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราต้องใช้ด้วยครับ jail เราเพิ่งพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่แปลว่าเรือนจำแต่ว่าเมื่อเราใช้เป็นคำกริยาครับ jail J A I L ก็แปลว่าติดคุกในคราวนี้ครับเขาจะบอกว่า a burglar has been jailed for 4 years a burglar has been jailed for 4 years ก็คือในภาษาอังกฤษมันจะเป็นรูปpassive voice ถูกจับถูกติดคุกครับคนขโมยก็ติดคุกเป็นเวลา4 ปีครับก็คือ for 4 years เวลาเราพูดสำหรับ 4 ปีนะครับ for มันจะฟังเหมือนกันจริงๆแล้วออกเสียงเหมือนกันนะ for 4 years ครับก็มีแค่นี้นะครับคำศัพท์ที่น่าสนใจครับเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่เป็นขโมยที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็ขโมยของแล้วก็ทิ้งกระเป๋าของเขาพร้อมจดหมายที่มีชื่อและที่อยู่ของเขาด้วยนะอันนี้ก็ไม่ฉลาดจริงๆนะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวผมกลับมาอ่านครับ A burglar who left behind his name and address at the scene of a crime has been jailed for 4 years. Malcolm Pyke, 43, broke into a garage in Sunderland, UK, and stole cleaning equipment worth £150 or 6,000 baht. As he was making his getaway, he accidentally left behind a bag which contained letters bearing both his name and address. This information helped lead police officers to his home, where the stolen equipment was found. Police say Pyke is a prolific thief who has stolen many different items. Unfortunately for him, his latest offence saw him leave behind a number of personal items, which directed officers straight to his front door, as police spokesperson said. The stolen equipment has been returned to its rightful owner. In addition to pleading guilty to the burglary, Pyke also admitted other burglaries, including stealing clothes from a family's washing line. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับผู้ชายที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับเวลาขโมยของตำรวจก็จับได้เลยครับเรามาดูทีละประโยคนะครับ A burglar who left behind his name and address at the scene of a crime has been jailed for 4 years.A burglar ก็คือคนขโมย who left behind his name and address ซึ่งทิ้งชื่อและที่อยู่ของเขา at the scene of a crime scene ก็คือที่เกิดเหตุนะครับ crime ก็คืออาชญากรรมเพราะฉะนั้นก็เป็นที่เกิดเหตุทางอาชญากรรมใช่ไหมครับก็เป็น the scene of the crime has been jailed for 4 years ก็คือถูกจับติดคุกเป็นเวลา4 ปีครับที่ผมอ่านอีกครั้งหนึ่งนะ A burglar who left behind his name and address at the scene of a crime จริงๆแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นประธานครับของประโยคนี้ has been jailed ก็ถูกติดคุก for 4 years เป็นเวลา4 ปีครับประโยคต่อไปครับ Malcolm Pyke 43 อันนี้ก็เป็นชื่อเขาแล้วก็อายุครับ43 ก็คือ43 ปี broke into a garage in Sunderland, UK ในภาษาอังกฤษ break แปลว่าแตกครับแต่ว่า break into ก็คืองัดเข้าไปที่ใดที่หนึ่งครับไม่ได้ใช้ประตูนะครับไม่ได้ใช้กุญแจครับแต่ว่างัดเข้าไปครับอย่างนี้ก็เป็น break into past tense คือ broke ครับ He broke into a garage ในภาษาอังกฤษ a garage ก็คืออู่ครับอู่ซ่อมรถอย่างนี้ G-A-R-A-G-E ครับ garage in Sunderland UK ครับใน Sunderland ที่สหราชอาณาจักร UK ก็ย่อมาจาก United Kingdom ครับ
ก็ UK and stole cleaning equipment steal มาแล้วผมเพิ่งอธิบายใช่ไหมครับว่าอดีตของ steal คือ stole cleaning equipment ก็คือขโมยเครื่องทำความสะอาดใช่ไหมครับอุปกรณ์ทำความสะอาดเพราะว่าคำว่า equipment ก็คืออุปกรณ์ครับ cleaning คือการทำความสะอาด cleaning equipment worth 150 pounds ก็คือมีมูลค่าขออภัยมีมูลค่าถึง150 ปอนด์ครับ or 6,000 บาทหรือประมาณ 6,000 บาท as he was making his getaway ก็คือในขณะที่เขากำลังหนีจากที่เกิดเหตุ he accidentally left behind a bag which contained letters bearing both his name and address เรามาดูทีละส่วนนะครับเพราะว่าน่าสนใจทั้งนั้น he accidentally left behind ก็คือโดยบังเอิญเขาทิ้งอะไรครับ a bag which contained letters กระเป๋าซึ่งข้างในก็มีจดหมาย bearing both his name and address to bear อะไรก็คือมีครับหรือสามารถมองเห็นได้ his name and address ก็คือชื่อเขาและที่อยู่ของเขาด้วย both เวลาเราพูดถึงอะไรทั้งคู่ใช่ไหมครับก็คือ both his name and address ทั้งชื่อและที่อยู่ this information helped lead police officers to his home ข้อมูลนี้ช่วยนำตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่บ้านเขา This information helped lead police officers to his home where the stolen equipment was found ซึ่งอุปกรณ์ที่ถูกขโมยมาก็ถูกพบที่โน่นนะครับอันนี้ก็คือ was found ก็ได้พบเลย Police say Pyke is a prolific thief ก็คือขโมยใช่ไหมครับ prolific แปลว่าอะไรprolific ในภาษาอังกฤษครับก็เป็นคำศัพท์ที่น่ารู้นะครับ prolific ก็แปลว่าซึ่งทำบ่อยหรือทำได้เยอะมากเลยครับอย่างเช่น a prolific author ก็คือนักเขียนซึ่งมีผลงานเยอะมากเลยแต่ว่าสำหรับคนนี้ครับเขาเป็น a prolific thief ครับ prolific thief แปลว่าคนที่ขโมยของเป็นประจำตลอดเวลา who has stolen many different items ซึ่งเคยขโมยสิ่งของหลายอย่างครับอันนี้คือ many different items โอเคเราไปดูประโยคนี้นะครับ the stolen equipment has been returned to its rightful owner อุปกรณ์ที่ถูกขโมยอันนั้นก็ถูกคืนไปที่เจ้าของครับ stolen equipment อย่างที่เราอธิบายไปแล้วก็คืออุปกรณ์ที่ถูกขโมยมา has been returned to its rightful owner ก็คือได้คืนไปที่เจ้าของ owner ก็คือเจ้าของครับ rightful ก็คือที่ถูกตามกฎหมายครับโอเคผมว่าผมอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งสามารถที่จะติดตามได้นะครับทาง YouTube เขียน Big Story มันจะขึ้นมานะครับโอเค let's go A burglar who left behind his name and address at the scene of a crime has been jailed for 4 years. Malcolm Pyke, 43, broke into a garage in Sunderland, UK, and stole cleaning equipment worth £150 or 6,000 baht. As he was making his getaway, he accidentally left behind a bag which contained letters bearing both his name and address. This information helped lead police officers to his home where the stolen equipment was found. Police say Pyke is a prolific thief who has stolen many different items. Unfortunately for him, his latest offence saw him leave a number of personal items which directed officers straight to his front door, a police spokesman said. The stolen equipment has been returned to its rightful owner. In addition to pleading guilty to the burglary, Pyke also admitted other burglaries, including stealing clothes from a family's washing line. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับขโมยไม่ฉลาดครับพรุ่งนี้เราจะพบกันใหม่นะครับกับ Big Story. I'm Andrew Biggs. Have a wonderful Saturday. See you tomorrow on the Big Story. Goodbye.